สวัสดีครับผู้เข้ารับชมแล้วก็นักศึกษาทุกคนนะครับผมอาจารย์หนูนะครับจากช่อง IT for Life คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ต้องการจะอธิบายในส่วนของพื้นฐานนะครับเรื่องของอัลกอริทึมต่อเนื่องเรื่องของการเขียนโฟลว์ชาร์ตจริงๆผมได้มีการทำเอาไว้แล้วใน EP ที่2ที่3และก็4ในเพลย์ลิสต์เรื่องของการเขียนโปรแกรมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันต่อยอดในส่วนของหลายๆวิชาฉะนั้นนักศึกษาครับในเทอมนี้เนี่ยผมเนี่ยพูดถึงเรื่องของโครงสร้างข้อมูลไปแล้วนะครับในพาร์ทแรกที่เจอกันในห้องซึ่งโครงสร้างข้อมูลเนี่ยนักศึกษาจะเห็นในส่วนของตัวเรื่องของตัวลอจิกต่างๆเรื่องของการแบ่งประเภทต่างๆเอาไว้แล้วซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายกันในห้องเรียนต่อไปในอนาคตนะครับทีในพาร์ทนี้เนี่ยเพื่อจะให้เห็นเรื่องของโครงสร้างข้อมูลไปแล้วหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของตัวอัลกอริทึมซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญมากในทุกๆวิชาอย่างย้ำน่าจะอธิบายไปในวิชาการเขียนโปรแกรมเนี่ยซึ่งอาจารย์เคยสอนในเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ได้อธิบายเรื่องของพื้นฐานการเขียนโปรแกรมด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์จะอธิบายย้อนหลังหรือว่าให้ศึกษาเข้าไปดูว่าในส่วนของอัลกอริทึมเนี่ยมันคืออะไรและมันมีความสำคัญอย่างไรต่อเนื่องไปเรื่องโฟลว์ชาร์ตก่อนอื่นนะครับในเจอกันในห้องเนี่ยเรามี WBS4 นะครับซึ่งนักศึกษาเนี่ยก็เข้าไปดูได้ผมเองนะครับผมก็มีการใส่ในเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับลิงก์ต่างๆรวมถึงในส่วนของตัวอะไรครับ PowerPoint ต่างๆเอาไปแล้วในนี้เดี๋ยวอาจารย์จะย้ำไปให้ใส่ไปให้ในทีมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็นักศึกษาก็ไปดูได้ตรงนี้ก่อนอื่นนะครับในส่วนของตัวพาร์ทแรกที่จะให้ไปดูนะครับก็คือในส่วนของ EP ที่2เรื่องของการวิเคราะห์ปัญหาและอัลกอริทึมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอธิบายในส่วนของหลักการสำคัญว่าทำไมมันต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาก่อนการเขียนโปรแกรมหรือการคิดเรื่องของอัลกอริทึมตรงนี้สำคัญนะครับย้ำถึงดูนิดนึงว่าหัวใจสำคัญของมันคืออะไรหัวใจสำคัญก็คือว่าในส่วนของการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยจริงๆมันมีทฤษฎีของหลายๆอาจารย์ซึ่งผมก็อาศัยท่านอาจารย์มาก่อนนะครับในการเรียนรู้จากท่านแล้วก็มาเปิดยอดนิดหน่อยว่ามีกระบวนการอย่างไรอย่างผมแตกได้5ขั้นตอนนะครับว่าขั้นตอนนี้5ขั้นตอนมีอะไรบ้างไม่เฉลยนะครับนักศึกษาไปดูนะครับว่ามี5ขั้นตอนนี้อะไรบ้างและขั้นตอนสำคัญที่สุดตรงไหนย้ำนะผมเปิดหัวให้ครับย้ำตรงไหนนักศึกษาไปดูนิดนึงตรงนี้สำคัญถ้านักศึกษาวิเคราะห์ตรงนี้ไม่ได้นักศึกษาต่อไปเรื่องของการเขียนโปรแกรมเรื่องของทำโครงสร้างข้อมูลก็ทึบไม่ได้เลยตรงนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของคอนเซปต์แรกนะครับพอคอนเซปต์แรกเข้าใจปั๊บเนี่ย EP ต่อไปคือเรื่องของอัลกอริทึมและการออกแบบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรซึ่งนักศึกษาต้องเจอบ่อยๆอัลกอริทึมก็คือแผนความคิดหรือผังความคิดวิธีคิดเอาง่ายๆนะแม้แต่คนจะคิดนิยามแต่เอาก็คือว่าหลักการกระบวนการคิดในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนนักศึกษาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยนักศึกษาต้องมีแผนในการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาที่เขาต้องการจะเจอซึ่งไอกระบวนการหรือผังความคิดแต่ละคนจะไม่เหมือนกันในทางคอมพิวเตอร์นะครับก็ต้องมีการอธิบายให้เคลียร์ว่าเราจะอธิบายคอมพิวเตอร์ทำอะไรต้องมีแผนความคิดลำดับขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรนักศึกษาเข้าใจแล้วก็คอมพิวเตอร์มันเข้าใจตามเราอันนี้สำคัญซึ่งมันจะเชื่อมต่อในเรื่องของการที่อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะให้เราจับกลุ่มนะครับทำเรื่องของใช้โรบอทหุ่นยนต์เรียกว่า Sparrow นะครับในการเขียนโปรแกรมแล้วก็แข่งกันในห้องอันนี้ก็คืออาจารย์เคยเกิดไปแล้วในห้องส่วนต่อมาครับ EP ที่4นะครับเป็นเรื่องของตัว flow chart ซึ่งตรงนี้เนี่ยฮะอัลกอริทึมเนี่ยมันเป็นความคิดของแต่ละคนซึ่งบางทีเนี่ยแต่ละคนมันอาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ตรงกันฉะนั้นบางทีเนี่ยเพื่อสื่อสารระหว่างกันและกันระหว่างผู้เขียนโปรแกรมกับผู้ใช้งานโปรแกรมเนี่ยเรานิยมใช้เรื่องของ flow chart เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ flow chart เป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอเรื่องอัลกอริทึมนะครับอันนี้ก็ flow chart ก็ใช้อะไรครับง่ายๆก็คือนะครับก็เอาสัญลักษณ์อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยม
รูปวงรีอะไรอย่างเงี้ยเอามาต่อกัน แต่ไม่ให้ต่อมั่วๆไม่ได้นะแต่ละสัญลักษณ์จะมีความหมายของมันว่าเช่นรูปสี่เหลี่ยมนั่นก็คืออะไรครับการประมวลผลนะรูปเดซิมอลหรือขลามตัดเนี่ยคือการตัดสินใจนะจะมีทั้งโฟร์ไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องบอกว่าแต่ละขั้นตอนทำอะไรอย่างไรเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งอันเนี้ยจะช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นอันนี้มีทั้งผมยกตัวอย่างต่อเนื่องสังเกตนะถ้าเกิดดูใน EP เนี่ยผมจะต่อเนื่องออก3กับ4เพราะว่า3จะเป็นตัวอย่างการวิเคราะห์แล้ว4ผมจะมาเขียนเป็นโฟล์ชาร์ตนะครับค่อยๆดูไม่ต้องรีบทยอยดูนะครับทยอยดูเพราะตรงนี้เนี่ยจะเห็นภาพแล้วก็จริงๆเมื่อดูจบแล้วเนี่ยอยากจะให้อะไรครับให้ติดตั้งโปรแกรมสักตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้การเขียนโปรแกรมหรือการเขียนโฟล์ชาร์ตไม่ต้องเขียนมือก็ได้นะครับสามารถใช้คอมพิวเตอร์เขียนได้นะอาจจะใช้โปรแกรมเขียนก็ได้อย่างผมใช้ Jiffy นะครับ Jiffy นะครับไดอะแกรมซึ่งนักศึกษาสามารถลงปลั๊กอินของ Google Chrome ได้นะครับตัวนี้เนี่ยทำง่ายๆครับอาจจะอธิบายง่ายๆตัว Jiffy นะครับอย่างเช่นอาจารย์ก็เคยใช้ทำเป็นโฟล์การทำงานนะครับเนี่ยโฟล์เริ่มต้นอันนี้เป็นโฟล์ System Flow Chart นะเรียก System Flow Chart อันนี้เริ่มต้นผู้บริหารหัวหน้ารับนโยบายต่างๆอันนี้คือลักษณะของตัวโฟล์เป็นลักษณะ System Flow Chart นะครับถ้าเป็นโปรแกรม Flow Chart นะครับก็จะเป็นตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวเนี้ยนะครับก็จะบอกว่า start นะครับแล้วก็มีโหลดค่า sum ค่า minus multi division รับค่าตัวเลขมา2ตัวนำ1นำ2เสร็จแล้วก็ทำการบวกกันลบกันคูณการหารการแสดงผลจบการทำงานอันนี้แบบ sequential programming หรือ sequential flowchart การใช้งานง่ายๆมากครับอย่างเช่นอีกตัวนึงก่อนอธิบายตัวก่อนตัวต่อไปนะครับอย่างเช่นเป็นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวที่เป็น2แบบก็คือแบบ sequential กับแบบ loop อันนี้ใช้งานได้ไม่ยากเลยนะครับดูนิดหนึ่งนะครับคงไม่อธิบายเพิ่มเติมวิธีใช้ครับก็ไปที่ flowchart สินะเป็นเบสิกถ้าอยากใช้ก็จับลากได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของตัว flowchart เห็นไหมฮะ flowchart อันนี้เนี่ยจับลากวางปึ้งปล่อยปึ้งเห็นไหมนะครับอันนี้ก็จะใส่ชื่อใส่ข้อความได้ครับบอกสตาร์ทก็โอเคถูกไหมฮะเนี่ยเสร็จแล้วบอกว่าเราจะทำนี่มาสมมตินะฮะสมมติอันนี้เป็น process จะเชื่อมต่อครับก็เอาเส้นมาต่อกันเส้นนะครับเส้นมาต่อปึ้งเห็นไหมครับเห็นไหมจะใส่ย้ายไปไหนมันก็ตามไปเลยเห็นไหมฮะก็จะง่ายนะฮะใช้งานไม่ยากโอเคอันนี้เป็นโจทย์อย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวนักศึกษาจะต้องไปทำแล้วก็อาจจะให้มาส่งกันนิดหน่อยเอาละนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวนานเกินไปฉะนั้นในส่วนของทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเรื่องของวิเคราะห์ปัญหาอัลกอริทึมนำเสนอเนี่ยมันต่อเนื่องกันฉะนั้นในพาร์ทนี้ครับพอนักศึกษาติดตั้งโปรแกรมโฟล์ชาร์ตแล้วนะครับนักศึกษาผมจะมีตัวโจทย์ง่ายๆให้นักศึกษาทำนะครับผมจะส่งไว้ในตัว Microsoft Teams นะครับที่เราเรียนกันแล้วก็ตั้งโจทย์ไว้นักศึกษาเอาโจทย์ไปเขียนในโฟล์ชาร์ตใช้ตัวอะไรก็ได้ซอฟต์แวร์ตัวไหนก็ได้ถ้าไม่ลงซอฟต์แวร์ก็ใช้วาดมือก็ไม่ว่ากันส่งให้อาจารย์จะไปตรวจโอเคไหมครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขทีนี้ต่อเนื่องครับในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวมันจะมีอีก EP หนึ่ง EP ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู EP ต่อไปนะเป็น EP ครับ EP ต่อไปจะพูดเรื่องของตัวการใช้งานเรื่องของตัว Sparrow นะครับ Mini Soccer Robot Ball คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อาจารย์บอกว่าเราจะต้องเล่นกันในห้องซึ่งมันเป็นสปอร์ตอย่างนี้ฮะเป็นโรบอทง่ายๆซึ่งอย่างนี้ครับตัวอย่างเช่นนะฮะนักศึกษาสามารถบังคับมันได้นี่คือโรบอทที่นักศึกษาจะเล่นกันในห้องเราจะต้องวางแผนกลยุทธ์ว่าจะต้องไปทางไหนบ้างเพื่อถึงเป้าหมายแล้วก็อะไรต้องบังคับมันด้วยการเขียนโค้ดง่ายๆนะครับให้มันถึงเป้าหมายซึ่งตรงเนี้ยในพาร์ทหน้านะครับพาร์ทหน้าก็คือน่าจะเป็นวันที่6นะครับวันที่6นะครับดูตารางสิน่าจะวันที่6โอเควันที่6ครับ6ตุลา6กันยานะครับนักศึกษาก็จะเจอกันในห้องซึ่งอาจารย์จะให้นักศึกษาได้เล่นในห้องนะครับแล้วก็มีการจับกลุ่มแข่งกันในห้อง
นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆที่เราได้เห็นภาพกระบวนการอันนี้เรื่องของตัวการอธิบายการใช้งานต่างๆเนี่ยอาจารย์ธินกรเนี่ยจะอธิบายตรงนี้เอาไว้ในเรื่องของการใช้งานเรื่องของโรบอทต่างๆนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนักศึกษาได้ไปดูก่อนเบื้องต้นจะได้ดำเนินการได้นะครับโอเคครับก็ในพาร์ทที่ส่วนนี้เนี่ยนักศึกษาไปดูได้ทยอยดูนะครับแล้วก็ตรงไหนสงสัยก็ถามกันในห้องเพิ่มเติมนะครับถือเป็นการเรียนแบบออนแอร์ส่วนหนึ่งส่วนคนที่สนใจภายนอกก็เข้าไปดูได้นะครับตรงไหนสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามกันเพิ่มเติมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับเพราะ IT เข้าใจง่ายใกล้ตัวแล้วพบกันครับ